วัสดีครับโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับวันนี้เราก็มาทำการ modify นะครับเจ้าตัว BMW นะครับตัว 520i นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้ลำโพงเดิมๆที่มากับทางดีลเลอร์นะครับเพียงแต่เราทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัวสวิตเตอร์เข้าไปในระบบนะครับเพื่อสร้างมิติและวิถีเสียงนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการติดตั้งกันนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเจ้าตัวลำโพงมิดนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวลำโพงมิดนะฮะใช้ตัวของเดิมนะครับที่มากับทางดีลเลอร์นะครับแล้วเราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวสวิตเตอร์เข้าไปใหม่นะครับเพื่อสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการออกแบบเจ้าตัวพาสซีฟนะครับเพื่อให้เจ้าตัวพาสซีฟนะครับมาคอนโทรลเจ้าตัวสวิตเตอร์นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับอันนี้ก็เป็นนะครับรูปแบบนะครับของเจ้าตัวลำโพงมิดนะครับที่มากับทางดีลเลอร์นะฮะมากับทาง BMW นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราใช้นะครับตัวมิดเดิมนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัวสวิตเตอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับเข้าไปในระบบนะครับโดยใช้เจ้าตัวพาสซีฟตัวนี้นะฮะมาตัวนะครับคอนโทรลนะครับให้ตัวสวิตเตอร์นะครับทำงานในย่านความถี่ต่อเนื่องกับเจ้าตัวลำโพงมิดตัวนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวสวิตเตอร์นะครับในรถ BMW คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับว่าลำโพงมิดเดิมๆนะครับลำโพงซับเดิมๆเพียงแต่เราเพิ่มตัวสวิตเตอร์เข้าไปนะครับมันได้มิติและวิธีเสียงเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งตัวสวิตเตอร์นะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับShe's mostly sincere. Most of the time, yeah. That's the way she loves, that's the way she loves, that's the way she loves. That's the way she loves. That's the way she loves, that's the way she loves, that's the way she loves. With her strong desire to please, the pressure to her is like a disease, yeah. That's the way she loves, that's the way she loves, that's the way she loves. That's the way she loves. That's the way she loves, that's the way she loves, that's the way she loves. Many times when she's alone, she dreams and dreams and dreams, dreaming of a perfect love that never be. With her heart placed in her hand. ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับแค่เราติดตั้งเจ้าตัวสวิตเตอร์ซึ่งมีแบนด์วิดต์ค่อนข้างกว้างพวกเห็นไหมครับเราก็ได้มิติการฟังครับเสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับเพิ่มความสดใสกับชิ้นดนตรีได้เด่นชัดขึ้นนะครับทั้งที่ระบบเรานะครับก็ใช้ลำโพงเดิมๆนะครับเพียงแต่เราเพิ่มตัวสวิตเตอร์เข้าไปนะครับเพื่อให้แบนด์วิดต์ได้กว้างขึ้นนะครับการฟังแล้วก็ได้มิติที่ดีนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงสวิตเตอร์นะครับในรถ BMW คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ